ออโต้จูนไหมสวัสดีครับผมแจ็คเต็มโอ้วันนี้เราจะไปไหนวันว่างๆวันนี้ทริปอะไรเนี่ยวันนี้ธีมสีเหลืองอะถ่ายยังมีแต่สายเหลืองใส่ถ่ายยังอ่ะไม่ยอมถ่ายแล้วเดียวมากเลยเรียกลุงลังจากลุงลังอะไรนะจากความทรงจำเมื่อปีที่แล้วเลยนะวัดหลวงพ่อโสธรวันนี้อ๋อปีแล้วก็วัดสุทรใช่ไหมวันไหนคะวันนี้วัดเสมียนที่ผ่านมา กาแฟก็วัดเสมียนเยอะๆวัดเสมียนเยอะๆไม่ใช่เจ๊ตัวเดียวในเดียวงานไม่เสร็จก็เลยไม่ได้มาเดียววิวไป เดี๋ยวไม่มีใครด่าเลยทริปนี้ สถานที่ต่อไปไปวัดก่อน นี่เราก็จะ ตอนนี้เราจะไปวัดไหน ภูเก็ต นะ กันนะครับไปภูเก็ตกัน วัด ก่อน ชื่ออะไร วัด นะ แถวคุระบุรี วัดอะไรนะ วัดสามแมน วัดป่าสวยงามไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่แหละไป อยู่ กัน ที่ถนนนี่แหละ หน้าเราต้องซื้อรถตู้เลยครับไม่น่าจะพอแล้วแหละตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนนะ วัดป่าสวนงาม วัดป่าสดงาม มีพญานาครูปปั้นพญานาคเยอะมากเลย เราจะมาทำไมนะ รถไฟฟ้าน มัสการ นมัสการ กับไหว้ทำบุญ นมัสการ ตรงไหนอะต้องเห็นเปิดแล้ว โบสถ์ เปิด เข้าอยู่ตรงนี้โบสถ์ อันนี้วัดสายธรรมยุทธ์นะครับท้องฟ้าสีสวย ได้ มาก เลย215รถกระ ท้องฟ้าสีสวยมาก ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ก็ต้องถอด จะไปที่ เอาเลยนะว่าคือ อย่าเพิ่งตื่น เขาไม่เข้าทางนู้นอ่ะ เอาละบอกแล้วว่าทุกเกียร์เซเว่นมีขายนี่ไงห้องน้ำชาย เดินนะป๊าป๊านี่ห้องน้ำชายพี่บิ๊กตรงนั้นห้องน้ำ ที่นี่ต้องมีรถสามล้อนะครับทุกคนต้องมีรถสามล้อเพื่อเดินทางไปแต่ละจุดมีลูกแก้ว ร้อนใช่ไหมมารองเท้าได้ไม่ร้อน อ๋อลูกมิดยังมีอยู่เพิ่งใส่มานี่วะอุ้ยกระชูดวัดอุณหภูมิมีวัดอุณหภูมิก่อนนะโอ้โหมาที่ อ้าวไม่ได้เสียบปลั๊ก เอา ไม่ได้เสียบปลั๊ก เลยสิ เราปกตินะครับ เป็นอะไรอ๋อเป็นหินขัดหินอ่อนนะไม่บัตรต้องเช่าแล้วอะ
ยาวเลย สองคนยอแม่ต้องมือไหว้กับแม่เกือบตีโมง ให้ร้อน มาเขาปิดแล้ว เขาปิดแล้วเหรอ เอา เปิดได้ค่ะเอาไม่ได้เอาไปเฉย กันนกเอี้ยงเข้า อ๋อ คุณย่าไปกับพ่อเนี่ยไปติดอันกันติดผ้าก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปติดพญานาคโอ้พ่อท่องคาถาไง งานคุณย่ามาติดแล้วไหนดูบ้างเลยแบบแม่นะไม่ใช่ไงนะ สาธุ ป้ามันท่องคาถาอย่างเลยนะ แม่มันพังแล้ว ไม่ต้องทำให้เสร็จเลยแล้วพ่อนี่ มันต้องมีขี้ผึ้ง อะไร ย่าไม่ใช่ค่ะเขาไม่ได้ติดอย่างนั้นนะลูกเขาติดกับกระดาษ อ้าวแล้วฉันจะติดยังไงล่ะเธอ ก็ไม่ต้องติดไง พูดง่ายอ่ะพูดได้ตลอดอ่ะ จะดึงพ่อก็แล้วก็แบบแม่เอาไปมา มันต้องมีขี้ผึ้งไงมันต้องมีน้ำมัน ฮะ ต้องมีขี้ผึ้ง อ้าวมันนี่วัสลีนี่เนี่ย มาซื้อ ได้แล้วพอนี่ แม่งวัสลีอะไร คุณย่าป่ะติดนักกับพ่อป่ะ ป้าไม่เอาลูกไปติดป้า คุณย่าทำนี่ทำไหมย่าได้ไหม ปินมาปิน อ่ะย้ำ มาเร็ว ย้ำ ไปไหนวะปินไหนเนี่ย นี่ ติดไม่ได้อ่ะ ปักเข้าไป น้องวีมาแปะกับป้า บักตอนแรกป้าจะทำบุญกับลุงเมื่อกี้แล้วแหละนึกว่าลุงเมื่อกี้เป็นมรรคทายก ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขามาด้วยมาไหว้เหมือนกันอ่ะ เขามาไหว้ด้วยซ้ำ ไม่นึกว่าเขามารถ3 ล้อคันนู้นนี่ ไอเราคน นึกว่าเป็นคนที่ว่าอะไรเขาเรียกกรรมการวัดหรืออะไร ลุงแกเป็นมรรคทายกเหรอวะ เตะ คนละลูก ที่ไหนได้ นี่มาเตะ พี่ทำสิคะลูกขา รู้ประวัติของลุงนิมิตไหม แม่มันโหลดอ่ะ วัดนี่แหละรู้ดี มันมานี่แล้วลูกเอ้ย ตั้งแต่ละคน ขาโด เอาแล้วนะเอาเราไม่ทำให้มาเอาพี่ย่าทำมาเอาติดจับแปะ สาธุด้วย จ๋าจุ โอเคแบงค์เอาไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมตู้มาคุณย่ามา เอาพิธีไม่ไหว้อ่ะ พี่นั่งอยู่กำลังทำใจว่า นี่พิธีจุดในเนี่ยในถังทูบมันมีไฟอยู่ แล้วก็ไปติดข้างใน ไม่ใช่นี่ ลูกในโบสถ์ แม่จะไหว้บ้างแล้วแม่ถ่ายรูปทุกคนแล้วแม่บายใจแล้ว ตาวินไปวินไป แม่ได้ถ่ายรูป ไปติดในโบสถ์ไป มาเลย ยังไม่ร้อนไป ของใครเนี่ยไปฝึกเลยยังไม่ได้ติดพี่ ไม่ต้องใครมาตั้งถ้าติดในโบสถ์เอาไปเดี๋ยวค่อยล้าง เลขทำไงใส่กระเป๋าตรงจุด เอาอีกไหมคะเอาติดเลยเอาติดอีกอ่ะลูกอ่ะเอาจับมือแม่เอาติดสาธุด้วย จ๋าจุ สาธุให้ลูกแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็วางตังค์เอาพี่เนี่ย เข้าบางตัง ทำบุญด้วยลูก ครับยานาครับด้วย เดี๋ยวเราออกไปใส่เด็กมา2ค่ะมีเด็ก 3ครับ 3เด็กโตคนหนึ่งแล้วเด็กเล็ก2 คนอ่ะพี่เนี่ยวางตังค์ลูก มีสายสิญจน์นะเขาจะให้สายสิญจน์ อ่ะพี่เนี่ยโยนน้องวินโยนตังค์ในนี้เดี๋ยวนี้สาธุด้วยยกมือไหว้ด้วยเยี่ยม แต่ว่าถ้าเราอยากจะร่ำรวยเราจะแผ่นการให้ผู้ใหญ่ ของครับ แม่เลยอ่ะ ลูกบริวารฝั่งนี้ถ้าจะติดก็อนุญาตให้ใส่รองเท้าได้ครับช่วงนี้มันร้อน แล้วก็ร่มอย่างนี้กลางร่มไปติดได้ ถ้าสมมติจะติดนะ อ๋อรูปนี้มันรูปเล็กๆใช่ไหมครับ ยังมีลูกบริวารอีก130 กว่าลูก อ๋อ130รูป
เฮ้ยไม่เอา อะไรวะ ตังน้องวินใส่ในนี้ ไม่เคยรับ นี่ เลย ไหวแล้วลูก อันนี้ของเด็ก3 เส้น ขอบคุณนะคะ ของเด็ก3 เส้น มา ของผู้ใหญ่ กำนันนะ อันนี้อะไร สร้อย ของเด็กก็คืออันนี้ใช่ไหมที่ให้อะแขวนในรถ น่าจะต้อง ของเราไปเนี่ย เอาสี สีเขียวสีเขียว เฮ้ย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  ไม่ใช่ลงไม่ได้ลงไม่ได้ น้องวิน มาพี่ย่ามาอยู่รอดปลอดภัยแค่คาดแข็งแรงนะลูก เขาต้องหยอดบาทนะ กี่บาทก็ได้ การก็ได้กำลัง กำลัง 6เนี่ยกำลัง 6 บาทอะ 6ไม่รู้อะไรกำลัง 6 จะโตให้หนักจะหนักจะมาตีนะครับทำอย่างนี้ด้วยฮาเลยต้องมีบทตีด้วยฮาเลยมีแต่มากระโตให้ในการตีนะครับนี่เราเป็น อะไรนะ ตรงนี้มันโตให้มากระโตไม่ต้องโดนตีเคยฟังแบบ ใครมาไม่ก็ไม่รู้ใครมาไม่เอง ใครเอามาใส่ดนตรี ใส่นี่อย่างหลอย ไม่ใช่พระไทยอะ พระไทยเนี่ย เหรอ ไม่ใช่พระเนี่ย มันไม่ใช่พระเป็นไอ้พวกที่ใส่ชุดขาวเลยนะ นี่ได้ไม่เอา ตุตตีตะกัดติกัดตะกัดไม่มีค่ะหมวกของพระมาเร็ววินไปยังโดไม่ได้ไปไหนกันไปไหนอะสัญญาณ อะไรกินเราเข้าก่อนเฮ้ย จำมวยไหม ผมย่างกินหอมย่างส้มตำอันนี้อะไรลูกชิ้นเนื้อ เหรอค่ะ อันนี้คือปลาข้าวหน้าตะไคร้ ชิ้นเนื้อไหมไม้เท่าไหร่ครับ อะไรคะอะไรนะ ลูกชิ้นเนื้อ อ่ะหมูเลิศใส่จานเลยค่ะนี่ไม้เท่าไหร่นะ5 บาทค่ะกระดาษมอยังมีอยู่ไหมไม่มีเลยใช่ไหมกระดาษอยู่ข้างล่างตะกร้าเท่าไหร่อันนี้ มาเนี่ย 3 4 5 6พี่แบงค์เอาตับ2ไหมมีอาหารตามสั่งด้วยใช่ไหมเนี่ยอาหารตามสั่งนั่นเอง
จ่ายตังค์ ไม่เป็นไรสั่งเพิ่มได้เลย ไม่อยากสั่งมามีมืออาม่า เราก็พร้อมด้วย เอาไว้เราก็มี กะเพราเนื้อแบบเผ็ด เห็นไหมเผ็ดมากพริกเยอะมากพริกมาทั้งสวน ก็เหลือ18เอง ๆพริกประมาณสวนหนึง ไม่เท่าไหร่ร้อนด้วย ร้อนด้วยเผ็ดด้วยโอนใจ ร้มากวันนี้เราไปเจอกันที่ทะเล